สวัสดีครับพ่อเป็นนายครับและสวัสดีค่ะผมนายธนกิจยามศรี สวัสดีครับเป็นนายครับเป็นนายครับสวัสดีครับนี่สัมภาษณ์ยังไงให้โลกจำแล้วเนี่ยนะครับชื่ออะไรนะครับผมนายธนกิจยามศรีพ่อจะถ่ายหนูว่ามีผู้จุดข้างหลังหนูไงเอาดิยืนเลยยืนก็ยืนหันหน้ามาพ่อยืนหันหน้ามาพ่อกางแขนถ่ายเรื่องแมนเลยเนี่ย
เป็นแบบที่น้องๆตรงนี้ก็แล้วครับขอบคุณค่ะ เห็นลุงยังเนี่ยลุงตะกร้าสีชมพูเนี่ยเพื่อนๆซื้ออะไรครับระวังเดินสะดุดนะระวังเดินสะดุดเป่าเล่นก่อนก็ได้ ยืนเป่าข้างบนไหมมันจะได้ลงข้างล่าง ให้ตังค์เปล่าให้ตังค์ให้คนไหนให้เลือกอ่ะให้คนไหนก่อนโอเคตอนนี้หมูใกล้จะหมดแล้วเดี๋ยวเอาเนื้ออื่นขึ้นก่อนร้านทองม้วนป้าเทียนนะคะทองม้วนอร่อยอย่าลืมนะคะซื้อเป็นของฝากได้นะคะ เนี่ยที่หนูจะถ่ายป่ะยืนกินค่ะสินค้านะคะขนมจีนทอดมันแกงเขียวหวานนะคะและก็เครื่องดื่มนะคะกล้วยถึงครับนะคะสินค้ากล้วยปิ้งส่งเครื่องหลากหลายหน้านะคะร้านตโนดครับสินค้าน้ำตาลตโนดครับโซดาค่ะบริษัทสุขันธาไทยเน็ตนะคะ
มาเมตตาฉันหน่อยอย่าลืมโทรมาหานะจ๊ะ FCG เป็นนายซื้ออะไรลูกซื้อนี้เหรอชุบใหญ่มากเลยเหรอไหนชิ้นละ15หมด ซื้อพ่อกินนั้นนะ สาวจี40เลยจ้า ขอพ่อขอกินด้วยซื้อพ่อด้วย อ๋อแตงโม ไหนอันไหน แล้วก็แตงโมแล้วก็ทุเรียนของมัน โอ้เอาดิเอาตรงไหน เลือกเลยจ้าเอาองุ่นทุเรียนแล้วก็แตงโมค่ะ ลูกชุบอัมพวาร่วมบริจาคทุนการศึกษาให้กับเด็กผู้อยากได้นะครับเพื่อสนับสนุนอนาคตทางการศึกษากับลูกหลานของเราครับยิ้มครับ นี่ใครเนี่ยชื่ออะไรบอกก่อน แล้วคนนี้ชื่ออะไรโอ้โหมาด้วยกันยังไงเนี่ยแม่ซื้ออะไรเนี่ยเมื่อยเหรอนาวาเมื่อยเหรอจะกลับบ้านไม่อะเมื่อยแล้วอ๋อเดินแย่ใช่ไหมเดินแย่เลย